เอาจริงรัสเซียมีอะไรทำไมสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกถึงจะต้องรวมตัวกันส่งทั้งเงินส่งทั้งอาวุธโจมตีทั้งทางด้านสงครามและการเงินหนักขนาดนั้นจนกระทั่งตอนนี้นะประเทศรัสเซียทำสถิติใหม่เป็นประเทศที่ถูกแซงชั่นเยอะและรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยแต่มันก็ยังไม่สาแก่ใจค่ะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังเพิ่มระดับการแซงชั่นรัสเซียอีกเป็น secondary sanction ใส่ใครก็ตามที่ทำการค้าขายกับรัสเซียเนี่ยก็จะต้องโดนสหรัฐอเมริกายึดเงินด้วยตกลงรัสเซียมีอะไรขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Sai Money Monster นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะสนับสนุนช่องเราสนับสนุนให้Saiเขียนงานออกมาได้ดีๆแล้วก็เล่าได้สนุกๆแบบนี้รวมถึงมีทีมงานที่มาทำคลิปให้แบบเจ๋งๆแบบนี้แล้วก็นะคะสนับสนุนได้ทางนี้เลยค่ะหรือสามารถแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะถามว่ารัสเซียมีอะไรข้อแรกเลยนะรัสเซียมีวลาดิเมียร์ปูตินค่ะซึ่งเป็นผู้นำที่มั่นใจมากๆซึ่งปูตินเนี่ยออกมาพูดเลยว่าการยกระดับการโจมตีจากฝั่งยุโรปที่ส่งอาวุธไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะถ้าเทียบกันเนี่ยยุโรปกับรัสเซียเนี่ยมันเปรียบเสมือนยุโรปเนี่ย defenseless เลยค่ะคือไม่มีอะไรป้องกันเลยทำไมถึงกล้าพูดขนาดนั้นตกลงมีอะไรเริ่มจากสิ่งนี้เลยนะคะว่ารัสเซียเป็นประเทศที่มีหัวรบนิวเคลียร์มากและรุนแรงที่สุดในโลกค่ะรัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมด 5,889 ลูกอันนี้คือที่รายงานออกมานะคะซึ่งหัวรบหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าซาบอมบ้านั้นมีกำลังการระเบิดมากถึง 100,000 กิโลตันนี่คืออาวุธที่มีพลังทำลายล้างมากที่สุดในโลกในบันทึกของมนุษยชาติเลยนะคะเราไปดูฟุตเทจเปรียบเทียบไซส์ของซาบอมบ้ากันนะคะซึ่งรัสเซียเนี่ยมีซาบอมบ้าอยู่2รุ่นแรกก็คือซาบอมบ้าที่มีกำลังระเบิด 50,000 กิโลตันค่ะทำการทดสอบไปเมื่อปี 1961 นะคะซึ่งจะเห็นว่าฟุตเทจนี้เขามีการเปรียบเทียบค่ะว่าซาบอมบ้า 50,000 กิโลตันเนี่ยกับ Little Boy ก็คือลูกที่สหรัฐอเมริกานะคะเคยไปยิงใส่ฮิโรชิมามาค่ะซึ่งไอ้ลูกเล็กๆที่เห็นในนี้นะคะมันทำให้คนตายทันที 70,000 คนแล้วก็เสียชีวิตตามหลังมาอีก 70,000 คนนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยไอ้ Little Boy เนี่ยทำคนเสียชีวิตไป 140,000 คนค่ะแล้วลูกถัดมาก็คือซาบอมบ้าขนาด 100,000 กิโลตันค่ะซึ่งลูกนี้ไม่เคยทำการทดสอบนะคะเพียงแต่บอกว่ามันใหญ่เกินกว่าที่จะยิงออกไปได้คือถ้าเกิดจะใช้เนี่ยจะต้องใช้นักบินเพื่อลำเลียงเอาไปปล่อยเท่านั้นแล้วใครก็ตามที่เป็นนักบินเอาไปปล่อยแล้วก็ no way back ค่ะแม้กระทั่งคนที่เอาไปปล่อยก็จะต้องเสียชีวิตตรงนั้นด้วยเราไปดูภาพฟุตเทจจริงๆของซาบอมบ้าขนาด 50,000 กิโลตันที่ทำการทดสอบไปเมื่อปี 1961 กันค่ะПолевой столб, поднимающийся с земли, быстро увеличился в объеме. Через несколькоซึ่งล่าสุดนะคะทางสหรัฐอเมริกาก็ไฟเขียวให้ยูเครนเนี่ยเพิ่มความรุนแรงในการใช้อาวุธของยุโรปเพื่อที่จะโจมตีรัสเซียได้ซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินโกรธมากพูดเลยในการประชุมเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก International Economic Forum นะคะว่าถ้าใครคิดว่านะชาติยุโรปเนี่ยสามารถที่จะส่งอาวุธเข้าเขตสงครามมาช่วยให้ยูเครนโจมตีรัสเซียโจมตีดินแดนของเราแล้วทำให้เราเดือดร้อนได้ขนาดนี้ถ้างั้นเราหรือว่ารัสเซียก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะส่งอาวุธในระดับเดียวกันเลเวลเดียวกันเนี่ยนะไปให้กับประเทศอื่นๆที่กำลังไม่ว่าจะเป็นสไตรค์ประท้วงหรือไม่พอใจชาติตะวันตกให้เอาอาวุธของเราเนี่ยไปโจมตีชาติตะวันตกได้ก็คืออันเนี้ยหมายความว่าถ้าเกิดว่าอเมริกากับยุโรปนะส่งอาวุธไปให้ยูเครนมาตีรัสเซียได้รัสเซียก็ต้องน่าจะสามารถส่งอาวุธของรัสเซียไปให้ประเทศที่อยากจะตียุโรปได้เหมือนกันปะน่าจะวุ่นวายมากถามว่าทำไมอยู่ๆปูตินถึงจะมาโกรธเกรี้ยวอะไรเอาตอนนี้เพราะว่าสหรัฐอเมริกากับยุโรปเขาก็ส่งอาวุธไปช่วยยูเครนกันมาตั้งนานแล้วนี่หว่าเพราะว่ามันมีการเพิ่มระดับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่งจะไฟเขียวอนุญาตให้ยูเครนสามารถใช้ฟังดีๆนะอาวุธของยุโรปในการยิงพิสัยไกลเข้าไปในประเทศรัสเซียได้ซึ่งปูตินก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวไอนะจะส่งอาวุธไปให้กับประเทศอื่นๆที่อยากจะโจมตียุโรปมั่งดีไหมแต่ว่าไม่ได้ระบุนะคะว่าประเทศนั้นคือประเทศอะไรแค่บอกว่าไออาวุธพิสัยไกลที่มันยิงเข้ามาในรัสเซียนั้นมัน made in German ซึ่งที่บอกว่าสหรัฐอเมริกาไฟเขียวก็ไฟเขียวอนุญาตแบบแปลกๆนะคะที่อนุญาตให้ยูเครนสามารถใช้อาวุธที่ส่งมาจากยุโรป
โจมตีพิสัยไกลเข้าไปในรัสเซียได้แต่ถ้าเป็นอาวุธจากสหรัฐอเมริกานั้นจำกัดการโจมตีแค่บางจุดค่ะหรือว่าไบเดนจะคิดว่าเผื่อวันหนึ่งจะต้องไปดีกับรัสเซียแล้วจะได้พูดได้ว่าเฮ้ยไอหัวลบที่มันยิงเข้าไปในประเทศยูนั่นน่ะไม่ใช่ของอเมริกานะมันเป็นของยุโรปไปพลิกหัวรบดูได้ว่ามัน made in อะไรนาทีนั้นนะยุโรปเห็นแบบนั้นวันนั้นถ้ามันมาถึงจริงๆยุโรปก็คงจะร้องเพลงนี้ให้อเมริกาก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายไปต่อเล่าข่าวต่อแล้วรัสเซียมีอะไรอีกที่ชาติตะวันตกไม่ชอบรัสเซียมีทรัพยากรเยอะมากค่ะเขามีทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแก๊สธรรมชาติหรือว่า LNG เนี่ยซึ่งสามารถผลิตได้มากที่สุดเป็นอันดับ3ของโลกมันก็เลยทำให้เป็นทั้งแหล่งรายได้ด้วยแล้วก็เป็นเครื่องมือในการต่อรองทางเศรษฐกิจกับโลกใบนี้ได้เพราะว่ารัสเซียสามารถร่วมมือกับOPEC Plus ในการกำหนดราคาน้ำมันได้ค่ะนี่ยังไม่รวมทรัพยากรน้ำมันที่อยู่ใต้ผืนน้ำแข็งขั้วโลกแอนตาร์กติกาอีกนะคะซึ่งเรือสำรวจของรัสเซียเนี่ยออกไปสำรวจแล้วพบว่ามีน้ำมันอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งของแอนตาร์กติกาอีกหลายแสนล้านตันเลยค่ะแล้วนอกจากมีน้ำมันเยอะนะคะประเทศรัสเซียเนี่ยก็คือหนึ่งในประเทศลูกหลักพระเจ้าแน่ๆเลยเพราะว่าไม่ได้มีแค่น้ำมันแต่ยังมีอาหารเยอะอีกด้วยค่ะซึ่งรัสเซียนะคะมีอาหารมากพอที่จะสามารถใช้เป็นหนึ่งในอาวุธสงครามเพื่อส่งออกความหิวโหยไปยังประชากรโลกได้เลยค่ะดูจากชาร์ตนี้ของ USDA นะคะแสดงให้เห็นว่ารัสเซียเนี่ยส่งออกธัญพืชได้มากที่สุดแบบกิน market share อันดับ1ของโลกเลยก็คือ 24% มากกว่าอันดับ2ก็คือยุโรปที่มีแค่ 16% ไปเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าต้นทุนในการผลิตอาหารของรัสเซียเนี่ยมันถูกกว่าในยุโรปเยอะมากค่ะ1 ปีที่ผ่านมารัสเซียสามารถผลิตธัญพืชได้มากถึง91 ล้านตันและส่งออกไปมากถึง51 ล้านตันค่ะซึ่งคนที่สามารถกุมปริมาณอาหารของโลกได้ถึง1 ใน 4ของโลกแน่นอนว่าจะเป็นคนที่มีอำนาจในการต่อรองทางด้านเศรษฐกิจในโลกนี้ค่ะรัสเซียก็เลยเป็นหนึ่งในผู้ที่กุมส่วนแบ่งการตลาดของธัญพืชโลกนะคะนั่นก็เลยทำให้ต่อให้ยุโรปอยากจะแซงชั่นอะไรใส่รัสเซียนะคะอย่างหนึ่งที่ยุโรปจะแซงชั่นไม่ได้ค่ะทำได้แค่ขึ้นภาษีนำเข้าบ้างก็คือธัญพืชหรือว่าอาหารจากรัสเซียเพราะมันจะไม่มีทางเลยค่ะที่ยุโรปเนี่ยจะไปแซงชั่นอาหารจากรัสเซียโดยไม่ทำให้ประชากรของตัวเองเนี่ยหิวโหยได้เพราะปีหนึ่งนะคะรัสเซียส่งออกธัญพืชอย่างเช่นแบบออยล์ซีดแล้วก็ธัญพืชอื่นๆไปให้กับยุโรปเนี่ยถึงปีละ 1,300 ล้านยูโรเลยค่ะอันนี้คือตัวเลขของปี 2023 นะมันก็เลยทำให้รัสเซียนะคะเป็นคนหนึ่งใน BRICS ค่ะที่สนับสนุนให้ทุกๆคนที่อยู่ในนั้นซึ่งเป็นคนที่สามารถผลิตอาหารผลิตสินค้าโภคภัณฑ์ใน BRICS เนี่ยไม่ต้องแลกเปลี่ยน commodity หรือสินค้าโภคภัณฑ์กันผ่าน exchange ของสหรัฐอเมริกาอย่างเช่น COMEX นะคะให้แลกเปลี่ยนกันเองใน BRICS เลยแบบที่โลกตะวันตกไม่ต้องมารู้ transaction ของเราอีกประเด็นสุดท้ายของคลิปนี้นะคะหลายๆคนก็คงอยากรู้ว่าถ้างั้นเนี่ยการคว่ำบาตรการแซงชั่นจากชาติยุโรปใส่รัสเซียทั้งหมดที่ผ่านมาคือล้มเหลวงั้นเหรอเศรษฐกิจรัสเซียตั้งแต่เริ่มต้นทำสงครามตั้งแต่โดนแซงชั่นตั้งแต่ยึดเงินก็คือมันไม่ได้แย่ลงเลยแถมมันจะมีเงินเข้ามามากด้วย IMF เองยังออกมาคาดการณ์เลยนะคะว่า GDP ของประเทศรัสเซียเนี่ยจะโตขึ้นถึง 3.2% เรียกว่ามากที่สุดใน Advanced Economy Country เลยแต่อยากจะรู้จริงๆเลยค่ะว่าหลังจากที่รัสเซียเนี่ยโดนแซงชั่นโดนคว่ำบาตรโดนโจมตีมากขนาดนี้เศรษฐกิจเขาจะดีไปได้แบบยั่งยืนดีไปได้อีกนานไหมซึ่งมันก็มีคนออกมาพูดถึงการแซงชั่นนะคะอย่างคนนี้อ่านชื่อไม่ออกพูดเลย Senior Economist ของ PF Capital นะคะอธิบายกลไกของการแซงชั่นเอาไว้ว่าแน่นอนว่าการแซงชั่นเนี่ยไปทำลายระบบเศรษฐกิจของรัสเซียแต่ว่ามันเป็นการทำลายระบบเศรษฐกิจของรัสเซียที่ทำให้เสียศูนย์ได้แค่ชั่วคราวค่ะมันจะไม่ชั่วคราวถ้ารัสเซียปรับตัวหรือว่ารับมือกับการแซงชั่นไม่ได้แต่มันจะเป็นชั่วคราวเลยถ้าเกิดว่ารัสเซียรับมือกับการแซงชั่นนี้ได้เพราะว่าการแซงชั่นเนี่ยพลังทำลายล้างมันก็แค่ทำให้เสียบาลานซ์ไปใช่ไหมคะแต่มันจะเหมือนกับ
เชื้อโรคหรือว่าไวรัสที่เข้ามาในร่างกายของเรา ถ้าเกิดว่าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีพอสามารถปรับตัวได้ก็จะสามารถทำลายการแซงชั่นหรือว่าไวรัสที่เข้ามาในร่างกายเราได้ด้วยตัวมันเองแล้วก็เดินหน้าต่อไปอาจจะแข็งแกร่งกว่าเดิมก็ได้ถ้าหาทางดำเนินเศรษฐกิจโดยหลีกเลี่ยงช่องทางที่โดนแซงชั่นมาได้ค่ะซึ่งรัสเซียทำได้ไหมทำได้เร็วทำได้ดีแล้วก็ค่อนข้างทำได้อลังการมากด้วยน้ำมันที่เคยขายให้ยุโรปนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในรายได้หลักของรัสเซียเลยพอยุโรปไม่ซื้อทันทีเลยรัสเซียหันหน้าเข้าหาจีนแล้วก็ไปขายให้จีนลดราคาให้ด้วย G7 นะคะเคยเสนอแผนในการกดดันราคาน้ำมันโลกให้อยู่ที่แบบ$60ต่อบาร์เรลเพื่อที่จะทำให้รัสเซียเนี่ยไม่ได้มีรายได้จากน้ำมันมากมายขนาดนั้นแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะเพราะว่ารัสเซียเนี่ยถ้าเขาไปจับมือกับ OPEC Plus คือเขาก็มีอำนาจในการกำหนดราคาน้ำมันเหมือนกันเขาจับมือกับ OPEC Plus นะคะบอกว่าจะลดการผลิตน้ำมันแล้วราคาน้ำมันมันก็ขึ้นจริงๆคือ G7 จะไปเอาอยู่ได้ยังไงที่$60ต่อบาร์เรลกลายเป็นว่าทุกวันนี้นานาชาติจะต้องมากังวลมากกว่าว่าน้ำมันที่ออกมาจากรัสเซียมันจะออกมาแบบสมูทแบบโฟลว์หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าน้ำมันที่ออกมาจากรัสเซียมันไม่โฟลว์เนี่ยนะเหมือนตอนที่ยูเครนเอาโดรนไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียแล้วอเมริกาบอกอย่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันของรัสเซียมันออกมาไม่สมูทเนี่ยมันจะทำให้ราคาน้ำมันมันขึ้นไปมากกว่านี้อีกแล้วเงินเฟ้อมันก็จะทิ่มแทงทุกๆประเทศทั่วโลกรุนแรงกว่านี้อีกแล้วพอราคาน้ำมันแพงมันก็เลยเข้าทางรัสเซียเลยนะคะมันกลายเป็นรายได้หลักของรัสเซียเลยซึ่งคนที่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียอันดับหนึ่งเขาก็เงินหนาพอสมควรเลยนะคะซึ่งก็คือจีนกลายเป็นลูกค้าอันดับหนึ่งของรัสเซียค่ะซึ่งจีนก็โดนเพ่งเล็งหนักเลยนะคะสำหรับการยกระดับการแซงชั่นของสหรัฐอเมริการอบนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจีนขายของค้าขายกับรัสเซียใช่ไหมทีนี้เราก็จะต้องมาดูค่ะว่าหลังจากที่แซงชั่นรอบแรกไปเรียบร้อยแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยสะทกสะท้านสะเทือนรัสเซียสักเท่าไหร่แต่การแซงชั่นรอบนี้ที่ยกระดับมากขึ้นถึงขั้นเอาสถาบันการเงินแล้วก็ใครก็ตามที่ค้าขายกับรัสเซียเนี่ยลงด้วยก็คือจะไปฟรีซเงินดอลลาร์สหรัฐของเขาด้วยเราต้องมาดูกันนะคะว่าอันนี้เนี่ยมันจะสะเทือนรัสเซียหนักหรือเปล่าเพราะถามว่าตอนนี้รัสเซียลำบากไหมก็ลำบากนะคะเพราะว่าหลายๆสถาบันการเงินก็เลือกที่จะปฏิเสธรัสเซียไม่ทำธุรกรรมด้วยเพราะว่าก็กลัวอำนาจในการ secondary sanction จากสหรัฐอเมริกาค่ะตรงนี้เราก็จะต้องมาดูกันต่อไปว่าสิ่งที่รัสเซียมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอาหารมันจะพอสำหรับอำนาจในการต่อรองทางเศรษฐกิจโลกไปมากกว่านี้ได้หรือเปล่าถ้ารัสเซียถูกโดดเดี่ยวอยู่ในโลกนี้จะยังสามารถมีชีวิตรอดอย่างแบบอุดมสมบูรณ์ได้หรือเปล่าหรือถ้าเกิดโดนกดดันหนักมากๆเข้าอาวุธนิวเคลียร์ที่เยอะและรุนแรงที่สุดในโลกนั้นจะพุ่งออกมาจากรัสเซียไปใส่ใครหรือเปล่า